คือเขาเป็นมนุษย์ที่มีวิวัฒนาการเหมือนยุงอะคือเขาบอกว่าเขาเกิดมาเพื่อสืบพันธุ์แล้วตายไปเกิดมาเพื่อสืบพันธุ์แล้วตายไปอะ4เคยเจอ4 ชั่วโมงไหมแม่หลับไปเลยอะอยากทำอะไรก็ตามลูกชายมันไปแล้ว12 13 14แล้วเธอแม่ไปแล้วเราลูกเขาเท่าไหร่ละ8 กับ 9ชวนไปร้องที่ไหนไปแกมีผัวแกคุยกับผัวไปสิไม่เหมือนกันแกมีเพื่อนนะที่มันร้องไห้จริงๆนะเนี่ย ร้องไห้จะได้จริงเหรอขอโทษนะที่ฉันมารายการบำบัดจิตหรือยังยานแม่เรานะคะไปลงจอดหลายที่เลยนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราต้องคุยกับคุณแม่คนหนึ่งค่ะที่ไม่คุยไม่ได้เลยนะคนเนี้ยใช่พี่บุ๋มปนัดดาคือเป็นตัวแม่ที่ตอนนี้สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่ยานแม่เราอ่ะเขินไปเลยอ่ะคนนี้คือตัวแม่แม่ยิ่งกว่าปลายาเขาลงจอดเราต้องหลีกทางใช่ไม่ขนาดนั้นแม่ก็เป็นแม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนมีน้องใช่ซึ่งคนสับสนมากเลยเข้าใจว่าอเล็กซ์คือลูกเล็กแต่จริงๆแล้วเพิ่งคลอดอีกคนนึงก็คือน้องอาเธอร์กี่เดือนคะ2 เดือนเท่านั้นค่ะน้องอเล็กซ์2 ขวบแล้วจำได้เลยว่าแบบตอนมีข่าวที่พี่บุ๋มอ่ะท้องคนแรกอ่ะประกาศท้องคือแบบฮะแม่ผมมีลูกคนหนึ่งเหรอแม่ผมทำหรือเปล่าไม่ธรรมชาติด้วยคนไหนเป็นธรรมชาติน้องอเล็กซ์ธรรมชาติตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ46คือเรื่องของเรื่องเนี่ยตอนนั้นเนี่ยตอนเจอกับคุณสามีเนี่ยก็40 กว่าแล้วแล้วคุณสามีก็ถามคำแรกว่ามีลูกได้ไหมคือเขาเป็นมนุษย์ที่มีวิวัฒนาการเหมือนยุงอะคือเขาบอกว่าเขาเกิดมาเพื่อสืบพันธุ์แล้วตายไปเกิดมาเพื่อสืบพันธุ์แล้วตายไปอะเขารู้จักแมทธิวดีเลยนะดังนั้นเขามีลูกสาวมาแล้ว3 คนพี่มีลูกสาวมาแล้ว1 คนคือน้องอันดามันทีนี้เนี่ยอายุของลูกสาวทั้งหมดเนี่ยก็จะไล่เลี่ยกันแล้วความฝันของเขาอย่างหนึ่งเขาอยากมีลูกชายไว้เฮมาฮามันกับเขาแต่เขาว่าได้แต่ลูกสาวมาโดยตลอดอย่างเงี้ยพอมาเจอเราก็ถามคำแรกว่ามีลูกได้ไหมไม่น่าเราสัมภาษณ์เราจังเลยเช่นคุณไปบริจาคเลือดเหรอดีแสดงว่าคนบริจาคเลือดคือแข็งแรงไงเข้าใจใช่ไหมซักประวัติเขาอยากสืบพันธุ์จริงๆอะบุ๋มเคยเจอเขาตั้งแต่ตอน6 ปีก่อนที่จะมาเจอกันแบบคบเป็นแฟนกันได้สัมภาษณ์เขาในรายการด้วยจากเขาเป็นแชมป์โลกเพาะกายได้รางวัลแชมป์โลกเพาะกายมาแล้วเราก็ได้สัมภาษณ์เขาคือสัมภาษณ์เสร็จก็จบกันเพราะว่าเราอะถ้าไม่ใช่แฟนเราไม่ใส่ใจเราไม่ได้ปิ๊งปังแล้วแต่ตอนนั้นไม่มีเลยไม่เราไม่ยุ่งกับแขกรับเชิญมันแหมพิธีกรก็ไม่ใช่จะกวาดเรียบแล้วลูกทีนี้พอมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งโดยที่เพื่อนเขาเป็นคนแนะนำอย่างนี้แล้วทั้งคู่ก็โสดก็เลยมาเจอกันคำถามแรกคือเขาถามเลยมีลูกได้ไหมแล้วณวันนั้นเรา40 กว่าเนาะ44 45เราก็ได้กับคำถามนะคะตอนนั้นไม่ตกใจเท่าไหร่หรอกเราเจออะไรที่แย่กว่านี้มาเยอะเราก็เลยบอกก็ได้มั้งแต่นึกในใจหุ้ยแก่ขนาดนี้คงไม่มีหรอกอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งมีวันหนึ่งตอนที่มาอยู่ด้วยกันแต่งงานกันแล้วเรียบร้อยทุกอย่างมีวันหนึ่งเราก็ไปเดินห้างแล้วเรารู้สึกเฮ้ยประจำเดือนทำไมเรามาช้าวะแต่ช่วงนั้นเนี่ยเราเริ่มมาดูแลตัวเองโดยการที่กลัวว่าจะเป็นวัยทองเรายังไม่อยากถึงยุคนั้นเราอยากอยู่ยุคเฟื่องฟูของเราอยู่ เราก็เลยไปเจอคุณหมอคนนึงที่เขาดูแลเรื่องมีบุตรยากและดูแลเรื่องฮอร์โมนเราก็เลยไปปรึกษาคุณหมอก็ให้วิตามินเรามาก็พาผัวไปด้วยก็ดูแลด้วยคุณเพราะคุณก็มากกว่าบุ๋ม3 ปีคือเพิ่งมารู้ทีหลังว่าวิตามินนั้นน่ะบำรุงการมีครรภ์ได้ด้วยแล้วบุ๋มก็โทรหาคุณหมอเพราะว่าประจำเดือนไม่มาแล้วเราก็แบบชิหายแล้วต้องมียาอะไรไหมกระตุ้นมันหน่อยไหมเพราะว่ายังไม่อยากก้าวเข้าสู่วัยทองยังไม่ได้นึกว่าท้องเลยด้วยซ้ำไม่เราก็ก้าวเข้าสู่วัยทองแล้ววันนั้นก็เดินคริสตัลพาร์คอยู่คนเดียวด้วยช้อปปิ้งอยู่แล้วเราก็มองหาร้านยามีร้านยาหมอยาตัวไหนดียาบำรุงอะไรเนี่ยที่แบบให้เลือดลมมันมาปกติหมอบอกว่ากี่เดือนแล้วบอกว่าก็หลายเดือนแล้วไม่ได้หลายเดือนเลยคือไม่ได้เอกใจตั้งแต่เดือนแรกลืมนับเป็นคนคือตอนแรกไปขอยาอยากจะยืดแล้วต้องเข้าใจก่อนว่าดิฉันลงพื้นที่ไงใช้ชีวิตโดยการลงพื้นที่ลุยน้ำท่วมแล้วยุคของปีอเล็กซ์เนี่ยอยุธยาคือน้ำขนาดนี้เราก็นึกว่าเพราะเราเหนื่อยเกินไปหรือเปล่าก็เลยถามหมอคุณหมอไม่มาตั้งหลายเดือนแล้วอ่ะหมอบอกว่าตรวจคันก่อนไหมฟังเสียงหัวเราะอะไรอ่ะหมอวัยเนี้ยไปซื้อที่ตรวจคันเนี่ยนะเขาจะนึกว่าไปซื้อให้ลูกเปล่าวะเขินมันเขินเชื่อ
ไหมเข้าร้านบูธหยิบทั้งยาสีฟัน เอาแบบเนียนๆให้เหมือนมีหลายๆอ อย่ า ย่าง คนไว้หลายๆอย่าง เข้าใจ ไอเขาเอามาสัก2 อันเผื่อผิดพลาด แล้วไปตรวจในห้องน้ำที่คริสตัลพาร์คนั่นแหละแล้วพอตัวเลขคือชี้ดังงานห้องน้ำดังชิบหายแล้วคิวงานกูล่ะแล้วที่กูทำอันนั้นลงไปที่กูกินอันนี้ไปคือแบบแล้วลงพื้นที่ไปแล้วยังไงแล้วชีวิตจะยังไงแล้วก็จะห้องต่อดี แล้วตอนนั้นคือกี่เดือนแล้วแม่ 4 เดือนก็ถึงบอกมันไม่มาหลายเดือนแล้วไง 4 เดือนปากคันเขาเอาทุกดาวไปถึงไหนแล้วแม่ ก็ใช่ไงแล้วฉันก็ใช้ชีวิตแล้วโลดโผนขนาดนั้นก็ลงพื้นที่ แม่แข็งแรง แบกข้าวสารเท่าไหร่ โอ้ยแต่แปลว่าแม่ฟิตมากนะแปลว่าอย่างเงี้ยคือแม่พันแล้วก็สุขภาพนึกออกปะคือมันแบบมันพร้อมแล้วน้องยังแข็งแรง แล้วก็หมอก็เลยว่ามาโรงพยาบาลก่อนไหมเพราะเราเริ่มซีเรียสแล้วเพราะว่า1ก็คืออายุเราเยอะ ซึ่ง นึก 4 ภาพ เดื ออก อน ไหม ปกติมันพ้น 3-4 ช่วงเวลาที่ต้องตรวจ ใช่3 เดือนกว่าๆคืออย่าถามเลยว่าตอนไหนคือจำไม่ได้หรอกแค่ประมาณการ ค่ะ เพราะก็ไม่รู้ว่าเมนหมดเมน แล้วก็จะมันไม่ได้วันปฏิสนธิเพราะปฏิสนธิกันทุกวันปฏิสนธิกันทุกวัน ประเด็น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวประเด็นนี้ก็ต้องถามแม่เดี๋ยวจะต้องถามแม่ประเด็นนี้ด้วยเดี๋ยวอันนี้ก่อน ทุกวันละกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ มองไม่เหรอแม่ทำไมของหนูได้10 นาทีหนูก็ดีใจแล้ว เคยเจอ4 ชั่วโมงไหม ไม่เบื่อเหรอ เดี๋ยวเธอใส่ใจคุยเรื่อง เรื่องนี้ก่อน ทีนี้พอไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็เลยมีความจำเป็นต้องตรวจว่าเป็นดาวไหมเป็นอะไรไหมเขาบอกว่า 99% คือแข็งแรง แต่คำว่า99% สำหรับคนเพอร์เฟกต์อย่างเราจะบอกว่า อุ๊ยมันขาดไปเลย ไอ้1%คืออะไรอะกลัวมากกลัวแบบดีเทคไม่เจออะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่กล้าบอกใครเพราะว่าถ้าวันหนึ่งเขาไม่ใช่หรือไม่ดีพอหรือไม่สมบูรณ์พอเราจำเป็นต้องเอาเขาออก อันนี้คือที่คุยกับหมอเพราะว่า40กว่าจะ50เนี่ยแล้วลูกมาเป็นแบบนี้ใครจะดูแลเขาและไม่ควรทำให้เขาเนี่ยอยู่อย่างเดียวดายบนโลกใบนี้ดังนั้นมันก็เลยมีความจำเป็นว่าเราจะต้องดูกับเขาไปเรื่อยๆซึ่งถ้าจะเสียใจก็เสียใจกัน2 คนใช่ไหมเราก็คือคุยกันแบบนี้จนกระทั่งจู่ๆข่าวมันหลุดมันก็ต้องหลุดแหละเพราะว่าเราก็เริ่มท้องโตด้วยแล้วเราก็ต้องมีบอกคนแบบใกล้ชิดบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นรู้เพราะว่าแม่บุ๋มมาซื้อครีมไป ใช่ แล้วก็คือท้องใหญ่แล้วคือซื้อแม่เขายังดูแลตัวเองนะแล้ว คื แบ อบ เฮ้ยถ้าคลอดเสร็จแล้วเราต้องรับงานนะ เพราะว่า40กว่าแล้วอะแล้วจะเอาตังค์ที่ไหนเลี้ยงลูกคุณคิดเยอะมากไงไม่ได้นะเดี๋ยวฉันจะต้องให้เห็นว่าฉันยังมีความสวยนะเดียจะซื้อครีมหน่อยนี่เก็บความลับเก่งมากฉันขอบอก พูดอะไรเลย ไอ้นี่รู้ตั้งนานแล้ว ไม่พูดกับใคร ไม่บอกใคร ตั้งแต่ฉันแบบ6 เดือนกว่า7 เดือนอะ ค่ะ นี่รู้ไม่บอกใคร แล้วเราก็ส่งให้แม่ใช้อะไรอย่างเงี้ย ที่ตลกก็คือวันนั้นทำรายการกับชมพู่ก่อนบ่าย ก็นั่งกันคู่กัน ชมพู่ก็ถามแม่มันมีข่าวเมาส์อ่ะ มีดาราจะคลอดลูก แม่หรือเปล่า เราก็บอกค่ะ แม่เอง แม่ท้องเหรอแล้วแม่จะคลอดวันไหนคลอดพรุ่งนี้ มีข่าววันศุกร์ติดเสาร์อาทิตย์ไม่ได้ทำรายการ ประกาศคลอดวันจันทร์คลอดวันอังคารแถลงข่าวว่าคลอดวันพุธนักข่าวมาเป็น100อ่ะแล้วก็ผลปรากฏว่าดิฉันก็เดินผ่านเข้าห้องประตูมา ทุกคนแบบหันกล้องเนี้ยเชี่ยแม่เดินมาว่ะ แม่ผ่าหรือแม่คลอดธรรมชาติ ค่ะ ไอ้ยังไปเดินอีกวันหนึ่งเองเดินยังทำอะไรไม่ได้เลย ฉันก็เดินออกมาพยาบาลทำเนี่ย ควรปรบมือให้จริง เดินลงไปให้ลูกอ่ะหมอบอกว่าก็เดินบ้างนิดหน่อยนะครับคุณบุ๋มครับจะได้แบบว่าไม่เป็นผังผืดกลัวเป็นผังผืดไงกูเดินลงชั้นล่างเลยจ้าแล้วหมอก็ทำหน้าตกใจมาเจอบุ๋มอยู่ชั้น6จากชั้น11แล้วบอกว่าหมอบอกคุณบุ๋มเดินมาเหรอครับอ้าวก็หมอบอกให้เดินครับผมหมายถึงเดินรอบเตียง นี่เดินลงมา ๆเอาลาเตียงแม่เดิน หมอไม่บอกไม่งั้นนี่ฉันจะไปพารากอนแล้วเนี่ยหมอก็บอก แต่คือแม่แข็งแรงมากอ่ะ อันนี้คือคนที่2ใช่ไหมคะน้องอ คน เล็ก อเล็กซ์คนที่2ส่วนคนที่3เนี่ยอาเธอร์มาจากที่ว่าเวลาที่เราเห็นอเล็กซ์เขาอยู่ที่บ้านแล้วถ้าวันหนึ่งพี่ๆเขามีครอบครัวคือผู้หญิงอะเนาะพอมีครอบครัวก็ต้องไปดูแลสามีดูแลลูกของเขาแล้วอเล็กซ์ล่ะที่มันห่างเจเนอเรชันมันห่างถึงเกือบ20 ปีอะเราก็เลยคิดว่าหรือเขาควรจะมีเพื่อน เราอยากให้มีเพื่อนตีกันอะตีกันไปทะเลาะกันไปหน่อยหรือไหมหรืออะไรไหมก็เลยไปปรึกษาคุณหมอคนเดิมคุณหมอสมศิลป์ก็เก็บไข่2 รอบ แม่มีไข่เยอะไหมอ่ะ แม่ทำได้ใคร 5 ฟอง คือแอร์ไม่มีท้องธรรมชาติไม่ได้เหมือนกัน อืม แล้วแม่เพิ่งมาฆ่าทุกทีรีของแอนทั้งหมดเลยว่า หลังจาก35โอกาส
ตั้งครรภ์จะน้อยลงแล้ว 40 ก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยที่จะท้อง แม่มาเก็บไข่ตอน 47 โอ้แล้วยังเก็บได้เยอะ แล้วมีหลายฟอง แม่ ด้วย แม่เก็บไข่ แล้วกลายเป็นว่าเห็นไหมมีล่าสุดก็คุณตู่ปิยวดีเนาะ ค่ะ ก็ 40 กว่าแล้วมาได้แล้วเขาบอกว่ามีปรดาเป็นแรงบันดาลใจ มีอาเธอร์เนี่ยแหละที่ตอน2 เดือนแล้วอะเลือดออกคุณหมอก็เลยต้องเพิ่มยา ก็เลยอาจจะมีอาการแบบอึกอักบ้าง คือมาจากยาไม่ได้มาจากการท้อง แต่พอเจอประชาชนเดือดร้อนในพื้นที่อะที่แบบก็แม่สายเห็นป่ะแม่อยู่ แม่ยัง 2 เดือนอะ ลุยอยู่เลย เขาเดินเข้าบ้านเนี่ยผัวถามมาหาใครครับอะ หมายถึงว่าคุณหมอก็ให้กินยาด้วยแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มีคำสั่งห้ามใช่ไหมคะคือปกติเขาจะแบบอยากให้นอนเฉยๆ หมอบอกไม่ได้ให้นอน ขยับ หมอบอกไม่ได้ให้นอนเฉยๆนะหมอบอกว่าให้ใช้ชีวิตตามปกติ อืม แต่ทีนี้เนี่ยหลังจากผ่านอเล็กซ์มาเนี่ยหมอก็เลยต้องจับมือแล้วบอกว่า ค่ะ ตามปกติของค ของ น คน ทั่ว ปก ไป ติทั่วไปใช่ ไม่ใช่ปกติของคุณแม่ ตามปกติของปรดานี่ก็คือแบบประมาณไอรอนแมน จริง คือทุกคนจะพูดตลอดว่า การมีลูกหลังอายุ 40 คือเสี่ยงมาก อืม เป็นไปไม่ได้ ยากมากๆ แต่เราก็ต้องไปปรึกษาแพทย์ใช่ไหมคะ อันเนี้ยแนะนำคือจะมีลูกหรือไม่มีลูกนะ ค่ะ ยังไงเราก็ต้องตรวจสุขภาพ ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญตรวจสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองเรื่องอาหารการกินเรื่องวิตามินต่างๆ ทีนี้เนี่ยด้วยวัย 40 กว่าเนี่ยมันมีวิจัยของมันอยู่แล้วแล้วมันก็เห็นมาอยู่แล้วว่ามีความเสี่ยงสูงสำหรับคนที่มีลูกในวัยนี้ เพราะไข่อะความสมบูรณ์ของไข่อะมันหดไปเรื่อยๆ หลังจาก 30 แล้วเนี่ยมันก็จะหดของมันไปเรื่อยๆสำหรับผู้หญิง 40 กว่าเนี่ยพอวันหนึ่งบุ๋มมามีลูกนะข้อดีของมันคืออะไรรู้ป่ะโคตรพร้อมอะโคตรพร้อมด้วยเงินโคตรพร้อมด้วยเวลาโคตรพร้อมด้วยสภาพจิตใจที่เราไม่ต้องแบบอยากจะไปเที่ยวนั่นน่ะฉันอยากจะไปซ่าตรงนี้อ่ะฉันอยากจะซิ่งแต่ก่อนฉันซิ่งมอเตอร์ไซค์นะเธอจำได้ใช่ไหมแต่ก่อนฉันสาวซิ่งนะตอนนั้นน่ะฉันยังไม่พร้อมนะ เพราะฉันยังรักอิสระ ฉันยังรักความแบบเฟี้ยวของฉันอยู่ แต่ณวันเนี้ยโคตรพร้อมที่จะมีลูก โคตรพร้อมที่จะให้ แต่ไข่ไม่พร้อม มันจะสวนทางกันอย่างเงี้ยมันสวนทางกันอย่างนี้ ดังนั้น ถ้าใครที่ฟังรายการนี้อยู่ วางแผนชีวิตซะ เก็บไข่ได้เก็บก่อนพอ30 กว่าคุณต้องคิดแล้วว่าจะมีผัวคนนี้หรือเปล่า สำคัญที่สุด อีกเรื่องหนึ่งถ้ามีผัวคนไหน แต่ฉันมีไข่เตรียมพร้อมไว้แล้วเราต้องอยู่กับวิทยาศาสตร์ให้ถูกต้องจะแต่งแล้วเหรอคะ ได้ค่ะหนูไม่ไข่เรียบร้อย ทีนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วนะแม่ ผู้หญิงเขามี จริงๆ เขาเคยมีวิจัยนะ ว่าเด็กอ่ะจะอัจฉริยะมากที่สุดเนี่ยไข่แม่ประมาณก่อน30 แต่ถ้าไม่พร้อมจริง ๆ ก็อีกเรื่องหนึ่งวางแผนชีวิตซะว่าในหัวจะใช้ชีวิตยังไง พอจะเข้า 40อ่ะเตรียมร่างกายตัวเอง หนูอยากรู้หนูชอบมีความคิดอย่างเงี้ยว่า ว่า แม่มีความคิดไหมว่าเวลาถ้าเราเกิดมีลูกสายอ่ะเราจะไม่ได้อยู่กับลูกนานเคยคิดแบบนี้ปะ แกคิดเยอะไปป่ะ ก็โอเค บางทีแกหัดถามลูกแกบ้าง เขาอยากอยู่กับเราหรือเปล่า เด็กสมัยนี้มันมีโลกของมันเร็วมากเลยนะ เขาก็ไม่ ยิ่ง ได้ ในสื่อโซเชียลดังนั้นพอสักวันหนึ่งพอลูกแกโตขึ้นนะเข้าโรงเรียนได้นะแกถามลูกแกก่อนว่าเขาอยากอยู่กับแกไหม เฮ้ยคิดแบบนี้ก็ดีเนาะ เพราะชีวิตพ่อแม่ไม่สามารถกำหนดชีวิตลูกได้ ค่ะ เขาต้องเป็นคนกำหนดชีวิตเองยิ่งเด็กสมัยใหม่นะจะเรียนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยอาจจะยังไม่อยากเรียนแล้วอยากจะทำธุรกิจของตัวเองตั้งแต่เด็กก็ได้ แล้วแม่ ไม่เคยรู้ แม่โอเคไหมกับเรื่องนั้น ไม่อยากทำอะไรก็ทำเพียงแต่ว่าจะบอกลูกไว้ว่าเงินของแม่ที่แม่หามาแม่จะเอาไว้เที่ยวตอนแก่นะ จะเอาไว้เก็บรักษาตัวเองนะ หนูแม่มีส่วนหนึ่งแบ่งให้ลูกทุกคนแล้ว ดังนั้นกรุณาดูแลตัวเองไปบายบายจ้ะ เลิศ ลูกชายมันไปตั้ง12 13 14แล้วเธอ ไปแล้วเราลูกเขาเท่าไหร่ละ8 กับ 9 10 9 เตรียมตัว เร็วนี้แล้ว เขาก็เริ่มคุยกับเราน้อยลงแล้วเห็นไหมเขาก็จะเริ่มมีแบบมุมของเขาเยอะขึ้น คุยกับเพื่อนกลับมาเขาก็คุยกับเพื่อนเขาต่อ ชวนไปร้องนี่คือไม่ไป แกมีผัวของแกคุยกับผัวไปสิคุยอะไรกับลูกล่ะ ไม่เหมือนกัน แกมีเพื่อนนะที่มันร้องไห้จริงๆนะเนี่ย จริงเหรอ เพราะว่าไลฟ์10 ขวบไง ลูก10 ขวบลูกจะไปแล้วเหรอขอโทษนะนี่ฉันมารายการบำบัดจิตหรือยัง แต่ที่ผ่านมาแม่ก็มีแบบเป็นตัวแม่ข่าวดราม่าเต็มไปหมดเลยที่เห็นล่าสุดบอกว่าบุ๋มปนัดดาเปลี่ยนผัวอีกแล้วนู่นนี่นั่นเอาจริงๆแล้วอ่ะแม่มีความคิดยังไงบ้างคืออย่าง relationship ที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเดียก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่ามันไม่เวิร์กมันท็อกซิกเราควรจะกลับไปทำให้มันเวิร์กไหมหรือเราควรก็แบบก็มันไม่ได้แล้วไปต่อไม่ได้แล้วจะอยู่ทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือแม่มีความคิดเห็นแบบ หนังสือเล่มเดิมก็จบแบบเดิม ดังนั้นการมีความรัก เลือดไหลลำบาก แม่นะไม่ใช่มีด คือเป็นคนที่มองในมุมของความสุขของชีวิต ชีวิตมันเร็วมากมากมากเลย ดังนั้น
เราจะอยู่ในแต่ละวันที่ผ่านไปอย่างรวดเร็วยังไง อยู่อย่างความสุขหรืออยู่อย่างความทุกข์มันอยู่ที่คุณเลือกเอง ดังนั้นเป็นคนที่รู้สึกว่าทุกวันนี้ฉันทำตัวเองให้มีความสุขได้อยู่แล้ว แต่ถ้าฉันจะมีชีวิตคู่กับใครสักคนมันต้องสุขยิ่งกว่า ที่ฉันเคยใช้ชีวิตในแต่ละวัน ถ้าผู้ชายคนนั้นเข้ามาแล้วทำให้ฉันเกิดความทุกข์มันไม่ใช่ มีความรักต้องมีความสุข ถ้ามีความทุกข์ไม่ใช่ความรัก แล้วคำที่เขาบอกว่าอยู่เพื่อลูกอะ อยู่เพื่อลูกถามลูกยังอยากอยู่กับพ่อแม่ไหม ถามลูกเลยนะใช่ แต่ทีเนี้ยมันจะมีคนอย่างพี่บุ๋มเนาะทั้งแกร่งทั้งแกร่งทั้งเก่ง แต่ว่าเชื่อว่าก็มีบางคนที่เขาอาจจะไปต่อไม่ไหว หรือมีความรู้สึกว่าถ้าเขาตัดสินใจเดินจากออกจากตรงนี้ไปเนี่ยลูกเขาจะอยู่ได้ไหมเขาอาจจะไม่ได้มีความสามารถพอในการที่จะดูแลลูกก็เลยต้องทนอยู่แบบเนี้ย เนี่ยก็คือมันเลยทำให้พี่ตอนนี้เราจะทำมูลนิธิองค์กรทำดี ค่ะ เราจะมีหลายสเต็ปในการช่วยเหลือผู้หญิงนะคะก็คือที่โดนทำร้ายหรืออะไรก็ตามที่มูลนิธิจะมีห้องพักพิงศูนย์พักพิงอันนี้เดี๋ยวเอาขอพลังพวกหนู ได้ ช่วย เลย เนาะจะเป็นศูนย์พักพิงเพื่อดึงเขาตอนที่โดนทำร้ายคืนนั้นมาอยู่กับเราก่อน เพราะมันไม่ใช่ว่าจู่ๆจะโทรไปบ้านศูนย์พักพิงแล้วเขาวิ่งมารับทุกเคสได้ เราคงไม่อยากเห็นผู้หญิงคนไหนโดนทำร้ายร่างกาย เพียงเพราะคำว่าฉันไม่มีทางไป งานอะไรไม่เป็นเลย เมื่อกี้เราต้องวนกลับมาเรื่องนั้นพี่บุ๋มหลุดมาแล้ว อันนี้ไม่ถามไม่ได้ เรื่อง 4 ชั่วโมงเลยเหรอแม่ ใช่ แม่ทำอะไร4 ชั่วโมงอ่ะแม่คุยกันไหม4 ชั่วโมงนั้นหรือไม่คุยกันเลยคือมันมีแบบพักเบรกหรือหนูออกบ้านเราอยากจะเข้าใจอ่ะ มีพักเบรกบ้างได้นิดนึง ได้ทีเดียวเองผมแบ็คเบรกนิดเดียว แกเคยเจอภาพตัดไหมหลับไปเลยอ่ะหลับไปเลยอ่ะหลับไปเลยอ่ะ อ๋อ อยากทำอะไรก็ทำ ฉันหมด มันก็รับได้จัดได้เสมอ แบบได้เสมอก็คือพร้อมมีเทคนิคอะไรแม่ ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องอะไรมาก ไม่ต้องพูดมากจัดเลย อ๋อเหรอ ทำแบบวัยรุ่นน่ะทำแบบวัย อ๋อ รุ่น แบบสปอนเทเนียสใช่ไหม สปอนเทนเนียสอยากทำเลย เออ ไม่ต้องแบบเธอคุยอะไรลักหนาเรื่อง โอ้ยพี่แอน ให้ แบ ร่าง บ กายทำร่างกายทำ ใช่ไหมทำไม นี่คือลุ้นมากเลยยังไงโอ้ยไม่เอาตอนนี้ก่อนตอนนี้จบไม่ได้ไม่ก่อนง่วงหลับกันหมดแล้ว หลับหมดแล้วคือไม่ happening แล้ว4 ชั่วโมงหนูขอเบรกดาวน์ได้ไหม4 ชั่วโมงขอเบรกดาวน์เลย แก ได้ไหม จะลงรายละ ห เอีย นู ด อยากรู้ว่าแม่หนู10 นาทีหนูก็บุญแล้วว่า การมีอะไรกันเนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่ปั๊มอย่างเดียว ค่ะ มันมีการเล้าลมกลับมาเล้าลมกันใหม่รูปไล้กันใหม่อะไรกันใหม่มันมี มัน อ มี อ เหมือน โรมีนู่นมีนี่ เยอะ โอ้ แยะ มันไม่จำเป็นต้องปั๊มดัง ของหนูเป็นอย่างนี้เลยแม่ นี่รู้ไหม ถ้าไม่ติดว่ามีลูกเล็กนะ ก็จัดอยู่ลูกจะตื่นอะไรอย่างเงี้ย ตื่นค่ะ แล้วยิ่งพอมี2 คนอ่ะคนหนึงก็ลูก แม่แข็งแรงเหรอหรือว่าไง ใช่มีเพศสัมพันธ์นะคะลูกไม่ใช่ไปสอบ จะมานอนทื่อบนเตียง แม่มีอารมณ์แบบไม่ทำอะไรบ้างไหมแบบนั่งแบบทิ้งแบบจะปล่อยบ้างไหมมีไหมหนูทำทุกวัน แก เลย ปล่อยเยอะไปแกทิ้งเยอะมาก แบบวันเนี้ยแบบฉันไม่อยากจะทำอะไรแล้ว นั่งเยอะ เออ มันไม่มีเวลา สาเหตุที่มาทำมูลนิธิเพราะอะไรรู้ป่ะ เราทำงานมาเหนื่อยมาก แต่พอถึงบ้านแล้วมองเพดานแล้วรู้สึกทำไมแม่งว่างเปล่าแม่งเหงาวะ ไม่ใช่แล้วชีวิตนี้เอาอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยเริ่มที่จะมองหาในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากใช้พลังตรงเนี้ยอยากใช้ชื่อเสียงในวันที่คนยังรู้จักเราตรงเนี้ยเอาไปช่วยใครเอาไปทำอะไรดีๆให้ใครเอาแสงของเราที่เรามีในวันเนี้ยมันไปส่งแสงให้กับผู้หญิงอีกหลายคนที่เขาแบบอยากจะมีเสียงตะโกนออกไป หรืออะไรหรือเปล่าเนี่ยทุกวันนี้เลยทำแบบนั้นแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ว่างเลย ไม่ว่างเลย ไม่แล้วที่สำคัญรู้สึกว่าแม่น่าจะรู้สึกแบบ fulfill อ่ะคือ ใช่ รู้สึกใจแบบทำแล้วใจ full มัน complete มันแบบทำแล้วรู้สึกว่าชีวิตนี้มันแบบเกิดว่าตายไปแล้วฉันรู้สึกว่าฉันภูมิใจว่าแบบเกิดมาวันนี้แล้วฉันได้ทำสิ่งดีๆไว้อะไรอย่าง ใช่ เงี้ย ทำโรง ตายไป เรียน ก็แบบไม่เสียดาย ทำโรงเรียนที่ภาคใต้ใช่ไหมดึงเด็กๆกลับมาเรียนในประเทศไทยเปลี่ยนกฎหมายทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในไปประชุมสภาอยู่นะคะ ก็คืออยู่ในคณะกรรม เป็นกรรมาธิ กา การ ร เป็นทุกอย่างเลยอ่ะ เป็นทุกอย่างให้เธอ เลย แล้ว อ่ะแม่อยู่เป็นแม่ อยากจะบอกทุกๆคนไม่ว่าจะผู้หญิงหรือเพศไหนก็ตาม ต้องรู้จักคุณค่าในตัวเองไม่ว่าคุณจะมีแฟนหรือจะเป็นโสด อันนี้เอาพูดกันอย่างนี้เลยนะ จะโสดจะตัวคนเดียวจะยังไงก็ตาม อยู่สถานะไหนก็ตาม หรือจะมีฐานะไหนก็ตาม คุณต้องรู้จักคุณค่าในตัวเอง แล้วพยายามสร้างคุณค่าตรงนั้นให้มันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วคุณจะได้ภูมิใจอย่างน้อยภูมิใจกับสิ่งที่เราทำแล้วเอาคุณค่านั้นนะวันหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าถ้าคุณค่านั้นมันสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้
คุณจะยิ่งโคตรภูมิใจมากขึ้นไปอีกแล้วพลังนั้นอ่ะมันจะเป็นพลังดีๆที่มันจะค่อยๆสร้างขึ้นมันไม่ได้สร้างได้ภายในวันเดียวแล้วไม่จำเป็นต้องเป็นคนดังไม่จำเป็นต้องเป็นดาราถึงจะสร้างไอ้สิ่งดีๆได้ใครก็สามารถสร้างสิ่งดีๆให้กับตัวเองและทุกๆคนได้แต่ขอให้เริ่มทำค่ะ โอ้ยแบบเอเนอร์จี้ดีมากเพลงไทยต้องกอดแม่ขอบคุณแม่นะคะ ดูดพลังดูดพลัง โอ้ดู ดู ด ด พ พลั ลัง ง ขอพลัง ดูดพลัง ค่ะ โอ้แต่รู้สึกว่าแอนต้องไปทำอะไรสักอย่างแล้วแหละวันนี้คือได้อินสปิเรชันได้พลังได้ทุกอย่างจากแม่เยอะมาก แล้วก็รู้สึกแย่ด้วยไม่ทำเลยเนี่ย ไม่ของแอมนี่คือแอมมาตามพี่บุ๋มอยู่แล้ว แล้วก็คือพี่บุ๋มอะเขาเป็นบุคคลตัวอย่างอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้น โอ้โหฟังดูเป็นปูชนียบุคคล คือบุคคลแต่มันน่าภูมิใจเลยแม่รู้สึกว่าแบบ big achievement อะคือมันเป็นอะไรที่แบบเราอยากไปทำกับแม่เลยอะรู้สึกว่ามันน่าจะทำให้ชีวิตเราแบบมีความสุขมากขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเรา มีค่ามากขึ้น โอ้จริงๆแล้วเรามีค่ามากขึ้นเราสามารถทำอะไรให้ชีวิตใครสักคนหนึ่งหรือหลาย ๆ คนก็ได้ที่เขาอาจจะแบบไม่มีโอกาสหรือไม่มีทางไป แต่เขาสามารถทำให้ชีวิตแบบดีขึ้นอะรู้สึกว่ามันก็คุ้มค่ากับเวลาที่เราจะให้ไป ใช่ก็อย่างที่ดินที่กำลังจะได้ตรง ค่ะ บินบุรีเนี่ยค่ะก็จะทำเป็นศูนย์ที่แบบพัฒนาอาชีพผู้หญิง อย่างหนูมีสินค้ามีอะไรให้สาวๆสามารถขายออนไลน์ได้ เพราะว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้อง เขาต้อง อ อยู่ ยู่ กับ บ้าน ลูก แต่เราสามารถให้มือถือกับเขา ค่ะ สอนเขาในการขายของหรือส่งของให้เขาแต่เขาแค่เอาไปนำเสนอขายอะไรอย่างเงี้ย ก็สร้างอาชีพได้ แล้วได้ เนอะ ความเป็นดาราหนูก็ทำการตลาดให้เขาแทนหรืออะไรอย่างนี้แทนมีความน่าเชื่อถือในสินค้าอยู่แล้วทำเป็นโมเดลแบบเนี้ยแต่แม่ก็จะรวมดาราหลายๆคนรวมนักธุรกิจหญิงที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนเอามาอยู่รวมกันตรงนี้ แล้วก็ส่งต่อพลังให้กับคนอื่นๆ ที่เขาอยากจะได้อยากจะคว้าแต่เขาไม่รู้จะคว้าอะไรมันวันเนี้ยมันมาคว้าอากาศอ่ะแต่มันจะต้องสร้างอากาศนั้นเป็นอากาศที่เขาหายใจต่อได้กับลูกของเขา วันนี้ขอบคุณแม่บุ๋มมากๆ ขอบคุณนะคะ รู้สึกว่า ขอบคุณมากๆค่ะ เติมน้ำมันเต็มยานมากได้ energy ดีๆ แบบทุกสิ่งอะได้ inspiration มากๆเลย ก็อยากให้แม่ช่วยฝากอีกรอบได้ไหมคะ แม่มีโปรเจกต์อะไรบ้างเผื่อพวกเราจะได้แบบช่วยส่งให้มีคนมาร่วมทำความดีกันเยอะๆกับแม่ ค่ะก็ตอนนี้บุ๋มทำมูลนิธิองค์กรทำดีที่รังสิตคลอง 8 ที่ดินผืนนี้ซื้อไว้เพื่อเป็นที่พึ่งของประชาชนนะคะแล้วก็จะเป็นสมบัติของชาติต่อไป ดังนั้นสามารถดูรายละเอียดได้นะคะอาจจะมีโปรเจกต์ตอนนี้เราก็ทำเหรียญพระพิฆเนศบ้างหรืออะไรบ้าง คือจริงๆแล้วอ่ะเราอยากได้เงินบริจาคนะแต่เราเขิน ใช้คำว่าเขิน แค่ จู่ๆ เขิ ไป น ขอตังค์เขาอ่ะเราก็แบบเขินอ่ะแต่เราก็ต้องสร้างไงเพราะว่าของมันหลายๆอย่างมันต้องเดินไปข้างหน้าแล้ว เราก็เลยทำเหรียญเพื่อเป็นการขอบคุณนะคะเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับคนที่จะมาร่วมบริจาคอะไรอย่างนี้ด้วยก็เลยสามารถที่จะไปดูได้รายละเอียดนะคะนี่มีเพจดร.ปนัดดาวงผู้ดีนะคะเช็คจำนวนคนติดตามนิดนึงนะคะมีเพจของมูลนิธิองค์กรทำดีค่ะก็สามารถไปติดตามได้หรือทาง IG ของบุ๋มนะคะบูมปนัดดาค่ะ BOOMPANA D ดอก2ตัวแล้วก็ A ค่ะติดตามกันได้ค่ะ อย่าลืมนะคะมาเตอร์ชีพทาง YouTube ลิเดียสลาลัดดี ต่อไปต่อไป ขอบคุณค่ะ